ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายของค่ะ นี่ผ้าพันคอ8 ยูโร 50แพงๆค่ะ ของแพงทั้งนั้นเลยค่ะ ก็นี่เป็นรถแท็กซี่นี้มีหนังวัวด้วยนะคะขายหนังวัวกัน ขายของที่ระลึกกันเนี่ยค่ะเขาขายดอกทิวลิป3 ถุง 10 ยูโรแล้วก็เนี่ยที่นี่โฟลนดัมค่ะโฟลนดัมแล้วก็นี่ค่ะพวกหนังพวกอะไรเนี่ยค่ะเขาก็ขายกันนี่มีหมวกว่าหาอีกยิ่งเดซโอ้โหเนี่ยขายของที่ระลึกขายต่างๆนี่จะเป็นช็อปขนมตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินไปท่าเรือกันค่ะเนี่ยค่ะเขาก็ขายอย่างเงี้ยก็ขายเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะมีเรือมีเข้าไปข้างในมันจะเป็นของที่ระลึกของฮอลแลนด์ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปนะคะ